สวัสดีครับตกปรากฏด้วยกันครับให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับน้ำกำลังมาครับนี่ฮะคนมาตกมายกยอกันเยอะเหมือนกันฝั่งโน้นนะครับด้านบนโน้นจะเป็นฝายน้ำล้นนะครับตอนนี้น้ำมันล้นเขื่อนมาแล้วครับไปลุ้นกันเลยว่าจะมีอาการไหมนะครับสนุกนะครับลุ้นไปด้วยกัน Let's goใกล้นะครับ
จุกเขายกยอจะสะดุ้งได้ปลาช่อนเนาะตัวเบอลเลอร์เป็นกิโลเลยฝั่งโน้นเห็นไหมครับเสื้อสีน้ำเงินปลาช่อนเบอลเลอร์เลยครับกิโลนะน้ำแรงมากครับน้ำขึ้นมาเมื่อกี้มีข้างล่างตอนนี้ขึ้นมาหลายเซนเลยฮะนั่งตกอีกสักพักนึงนะครับดูกันต่อ
ครับนั่งได้สักพักหนึ่งมีอาการครั้งเดียวนะครับแล้วก็เงียบไปเลยก็กลัวคลิปจะยาวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะนั่งต่ออีกสักพักหนึ่งถ้าได้ปลาผมจะใส่ลงไปในคอมเมนต์นะครับก็ถือว่ามาคอมเมนต์บรรยากาศด้วยกันนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ